เมื่อลูกน้อยเข้าสู่เดือนที่ 9 จะเห็นได้ชัดขึ้นว่ามีนิสัยช่างเลือกเพิ่มขึ้นมา บางคนไม่ชอบกินผักวันนี้มีเมนูทางเลือกอีกเมนูที่มีคุณค่าทางอาหารและรสชาติอร่อยถูกปากลูกน้อยมาฝากค่ะกับเมนูคัสตาร์ดฟักทองเริ่มจากผสมน้ำซุปไข่ไก่และฟักทองบดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวจากนั้นก็นำไปกรองด้วยกระชอนตักใส่ถ้วยที่ทนความร้อนเช่นเซรามิกหลังจากนั้นนำไปนึ่งในรังถึงจนสุกเมื่อสุกดีแล้วนำออกจากรังถึงพักทิ้งไว้ให้เย็นก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ